นิทานปัญญายุทธตอนนี่กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่กับปู่ของเขาในกระท่อมเล็กๆแถบชานเมืองซึ่งถึงแม้ฐานะของพวกเขาจะยากจนแต่เด็กชายก็ไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์ร้อนอันใดเพราะแค่มีข้าวกินอิ่มมีเสื้อผ้าสะอาดใส่เขาก็คิดว่ามีความสุขมากแล้วปู่ของเขาทำอาชีพจับปลาเพื่อส่งขายให้กับร้านค้าในเมืองซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อปู่ของเขาจับปลามาได้ก็จะนำไปส่งต่อให้กับร้านค้าขาประจำที่อยู่ในเมืองด้วยตนเองซึ่งบางครั้งก็ได้พาหลานชายติดสอยห้อยตามไปด้วยเป็นอย่างนี้เรื่อยมาอยู่มาวันหนึ่งเมื่อปู่ของเด็กชายเห็นว่าหลานชายของตนนั้นโตพอที่จะช่วยเหลือการงานต่างๆได้แล้วจึงได้ตัดสินใจใช้ให้เด็กชายช่วยนำปลาไปส่งในเมืองให้แทนนี่หลานเอ๋ยเดี๋ยวนี้เจ้าก็โตขึ้นมากแล้วน่าจะพอช่วยเหลืองานที่ยากๆได้แล้วเจ้ายังจำร้านค้าเจ้าประจำที่ปู่เคยพาเจ้าไปส่งปลาด้วยกันได้หรือไม่จำได้ครับท่านปู่ถ้าอย่างนั้นวันนี้เจ้าช่วยเอาปลาไปส่งให้กับร้านในเมืองแทนปู่หน่อยนะเมื่อส่งให้เขาแล้วก็อย่าลืมเก็บเงินค่าปลากลับมาให้ด้วยล่ะได้ครับท่านปู่เด็กชายเดินเข็นรถเข็นออกไปส่งปลาด้วยความขยันขันแข็งพวกเพื่อนบ้านในระแวกนั้นเมื่อได้เห็นเด็กชายเดินทางออกจากบ้านคนเดียวก็ได้เอ่ยถามด้วยความเอ็นดูว่าอ้าวเจ้าหนูวันนี้ไม่ไปส่งปลากับท่านปู่ของเจ้าเหมือนเคยหรอกหรือท่านปู่บอกว่าเดี๋ยวนี้ข้าโตแล้วช่วยเหลืองานต่างๆได้แล้วเลยให้ข้าไปส่งปลาคนเดียวก็พอจริงๆด้วยท่านปู่ของเจ้านี่โชคดีจังนะที่มีหลานช่วยแบ่งเบาภาระได้แล้วเด็กชายเดินทางต่อไปด้วยความเบิกบานใจเมื่อไปถึงร้านอาหารในเมืองเฒ่าแก่ข้าเอาปลามาส่งให้ครับขอบใจมากเอาไปวางไว้ที่หลังร้านเลยเดี๋ยวข้าจะเอาเงินมาจ่ายให้เมื่อเด็กชายนำปลาไปส่งที่ร้านอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่กำลังจะเดินทางกลับเด็กชายก็ได้สังเกตเห็นว่าผู้คนในเมืองนั้นมีแต่คนแต่งตัวดีๆดูหรูหรากันทั้งนั้นเลยต่างกับเขาที่แต่งตัวมอซอใส่แต่เสื้อผ้าตัวเก่าๆทุกวันทำไมผู้คนในเมืองถึงมีแต่คนแต่งตัวดีๆกันทั้งนั้นเลยนะบังเอิญเด็กชายก็ได้ยินชาย2 คนที่แต่งตัวดูเป็นคนมีฐานะที่นั่งกินอาหารอยู่กำลังคุยกันว่าบอกตามตรงเลยข้าเนี่ยเสื้อผ้าก็ต้องมียี่ห้อรองเท้าก็ต้องมียี่ห้อไม่อย่างนั้นไม่กล้าออกจากบ้านใช่เดี๋ยวนี้คนเรามันวัดกันที่การแต่งตัวมันต้องให้ดูภูมิฐานดูมีฐานะหน่อยคนเขาถึงจะนับหน้าถือตาถูกต้องที่สุดเลยฮ่าด้วยความสนใจเด็กชายจึงได้เดินเข้าไปไถ่ถามชายทั้งสองว่าท่านพี่ชายทั้งสองทำอย่างไรพวกท่านจึงได้มีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายดีๆแบบนี้มาใส่ได้ก็ต้องซื้อหาเอานะสิโอ้โหถ้าอย่างนั้นพวกท่านคงต้องมีฐานะร่ำรวยมากเลยล่ะสิถึงได้สามารถซื้อหาของแพงๆแบบนี้มาใส่ได้ปู่ของข้าจับปลาทั้งวันยังได้เงินแค่ไม่กี่ตำลึงเองอย่างนี้คงต้องเก็บเงินนานเลยจึงจะมีโอกาสได้ใส่ของดีๆแบบพวกท่านได้ไม่จำเป็นหรอกนี่เจ้าไม่รู้หรือเดี๋ยวนี้เขามีระบบเงินกู้อยากได้อะไรก็ไปกู้เงินมาซื้อก่อนมีเงินแล้วค่อยผ่อนใช้ทีหลังใช่ผ่อนวันละนิดละหน่อยสบายจะตายแทบไม่รู้สึกเลยว่าได้เสียเงินด้วยซ้ำระบบเงินกู้อยากได้อะไรก็ได้เลยทันทีอย่างนั้นหรือดีจริงๆเลยแล้วเราจะไปกู้เงินได้ที่ไหนอย่างนั้นหรือครับก็ไปที่บ้านของท่านเศรษฐีสิเมื่อได้คำแนะนำดังนั้นเด็กชายจึงได้เดินทางไปยังบ้านของเศรษฐีทันทีขณะนั้นเศรษฐีกำลังนั่งคุยธุระกับเฉินกุ้ยเซียงอยู่ในบ้านเมื่อเศรษฐีเห็นเด็กชายเข้ามาหาท่านเศรษฐีครับข้าน้อยมีเรื่องอยากรบกวนจึงได้ขอตัวออกไปคุยด้วยอาจารย์เฉินข้าขอตัวสักประเดี๋ยวนะเดี๋ยวข้าจะกลับมาคุยต่อเชิญท่านตามสบายว่าอย่างไรเจ้าหนูมีธุระอะไรกับข้าอย่างนั้นหรือข้าน้อยอยากมาขอกู้เงินจากท่านสักหน่อยเศรษฐีเมื่อได้ยินก็รู้สึกขบขันขึ้นมาทันทีเขาจึงได้เอ่ยต่อไปอย่างเอ็นดูว่า กู้เงินอย่างนั้นหรือ
เด็กจังเจ้าจะเอาเงินไปทำอะไร ข้าน้อยอยากเอาไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใหม่ ให้แพงๆหรูๆหน่อย จะได้ดูดีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง โอ้เห็นคนอื่นมีก็เลยอยากมีมั่งอย่างนั้นหรือ แล้วเจ้าต้องการจะกู้สักเท่าไรล่ะ สัก50 ตำลึงครับเศรษฐีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ได้จ้องมองดูสีหน้าและแววตาของเด็กชายสักครู่แล้วเขาก็ยิ้มอย่างมีเมตตาพร้อมกับเอ่ยว่าตกลงข้าเชื่อว่าเจ้าจะสามารถนำเงินมาจ่ายคืนให้ข้าได้ เอาอย่างนี้ครั้งนี้ข้าจะให้เจ้ากู้โดยมิคิดดอกเบี้ยเลยก็แล้วกันแต่เจ้าจะต้องเอามาจ่ายคืนให้ตรงเวลานะหากเบี้ยวนี่แล้วก็ข้าจะแจ้งให้มือปราบมาจับเจ้าไปเข้าตาราง เย้ขอบคุณมากครับท่านเศรษฐีเด็กชายรับเงินมาด้วยความดีใจเมื่อได้เงินแล้วเขาก็ได้ขอตัวจากไปทันทีมีธุระเรื่องอันใดอย่างนั้นหรือท่านเศรษฐีอ๋อเด็กคนนั้นมาขอกู้เงิน50 ตำลึงนะท่านข้าก็เลยให้ไปแล้วท่านคิดว่าเด็กคนนั้นจะสามารถนำเงินมาจ่ายคืนให้กับท่านได้อยู่หรอกหรือเงินแค่50 ตำลึงนั้นจะได้คืนหรือไม่ข้าก็มิได้ใส่ใจหรอกแต่ข้าดูจากแววตาอันมุ่งมั่นของเด็กชายคนนั้นแล้วทำให้นึกถึงตัวข้าเองเมื่อสมัยยังเด็กสมัยที่ข้ายังยากจนและหลงผิดในเรื่องเงินจนเกือบเอาตัวไม่รอดข้าเชื่อว่าเงินก้อนนี้จะให้บทเรียนที่สำคัญในชีวิตแก่เขาได้เมื่อเด็กชายได้รับเงินไปแล้วก็รีบนำไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใหม่ดังที่เขาตั้งใจไว้ทันทีท่านคนขายช่วยจัดชุดใหม่สวยๆพร้อมเครื่องประดับที่ใส่แล้วหล่อๆเท่ๆให้ข้า1 ชุดได้เลยครับคุณหนูการกู้เงินนี้ดีจริงๆเลยทำให้เรามีสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ดั่งใจปรารถนาที่ท่านปู่ก็ไม่เคยซื้อให้เมื่อได้เสื้อผ้าสวยๆดั่งที่ต้องการแล้วเขาก็รีบใส่ออกมาเพื่ออวดคนในเมืองทันทีโอ้เด็กน้อยเจ้าดูดีขึ้นมากเลยแต่งตัวอย่างนี้แล้วยังกับเป็นคุณหนูเลยใช่ดูดีมีชาติตระกูลมาสิมานั่งร่วมวงสังสรรค์ด้วยกันได้เลยเท่าแก่มารับรายการอาหารจากคุณหนูหน่อยเร็วได้ครับเด็กชายนั่งร่วมวงกับชายทั้งสองและสั่งอาหารแพงๆมากินกันอย่างสำราญใจสักพักต่อมาก็ได้มีขอทานผู้หนึ่งเดินเข้ามาเพื่อขอทานนายท่านโปรดเมตตาคนยากคนจนด้วยเถิดนี่ไปให้พ้นนะอย่ามาใกล้พวกข้าเดี๋ยวทำให้เสื้อผ้าของพวกข้าเปรอะเปื้อนใช่ดูสารรูปดูการแต่งตัวสิแต่งตัวอย่างนี้จนอย่างเดียวไม่พอต้องไม่มีกินด้วยฮ่าขอทานได้ฟังดังนั้นก็ก้มหน้าแล้วหันหลังกลับแต่ก่อนที่จะเดินจากไปขอทานผู้นั้นก็ได้หันหลังกลับมาแล้วเอ่ยถามว่าพวกท่านแต่งตัวหรูหราแถมยังได้กินอาหารแพงๆบอกข้าหน่อยเถิดว่าพวกท่านหาเงินมาจากไหนอย่างนั้นหรือพวกข้าก็ไปกู้มานะสิใช่ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็จนกว่าข้าเสียอีกเมื่อชายหนุ่มทั้งสองได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกโมโหขึ้นมาทันทีโถพูดออกมาได้พวกข้าจะจนกว่าขอทานอย่างเจ้าไปได้อย่างไรใช่พูดพร่อยๆดูการแต่งตัวก็แตกต่างกันลิบลับแล้วถึงแม้ว่าข้าจะจนแต่ก็ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินข้าไม่มีเงินแต่พวกเจ้าเงินติดลบใครกันแน่ล่ะที่จนกว่ากันขอทานอย่างข้ายังคิดได้เลยฮ่าเมื่อขอทานพูดแล้วก็ได้เดินจากไปทิ้งให้ทั้ง3 คนอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเมื่อกี้พวกเรายังเป็นคนร่ำรวยอยู่เลยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเราจนกว่าขอทานไปแล้วหรือนี่ข้าก็เริ่มรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแล้วแหละข้าว่าพวกเราแยกย้ายกันไปทำมาหากินไปหาเงินใช้หนี้เขากันดีกว่าดีเหมือนกันเราแยกย้ายกันเถอะเจ้าหนูเท่าแก่เก็บเงินและแล้วทั้งหมดก็ต่างแยกย้ายกันไปบัดนี้เด็กชายก็เริ่มคิดได้ว่าแล้วเราจะหาเงินจากที่ไหนไปใช้คืนให้ท่านเศรษฐีล่ะทีนี้ท่านปู่ก็คงไม่มีเงินมาให้ข้าอย่างแน่นอนเด็กชายเดินทางกลับบ้านด้วยความทุกข์ใจเขาเปลี่ยนเอาชุดเดิมมาสวมใส่และไม่ได้บอกเรื่องราวในวันนี้ให้กับปู่ของเขารู้ได้แต่ถามว่าท่านปู่หากข้าอยากมีเงินมากๆจะต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือครับ
ปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าปู่รู้ปู่ก็คงจะรวยมาตั้งนานแล้ว วันต่อมาเด็กชายจึงได้ขออนุญาตปู่ของเขาเพื่อออกไปหางานทำในเมืองท่านปู่ข้าอยากออกไปหางานทำในเมืองทำไมรีบนักเล่าเจ้ายังเป็นเด็กอยู่เลยนะข้าไม่เด็กแล้วแหละข้าอยากมีเงินเยอะๆจะได้มาช่วยแบ่งเบาภาระท่านอย่างไรล่ะถ้าอย่างนั้นก็ลองดูแต่ถ้าทำไม่ไหวก็ไม่ต้องทำนะเด็กชายจึงเดินทางเข้ามาสมัครงานที่ในเมืองแต่ไม่ว่าเขาจะไปขอสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเพราะว่าเขายังเด็กอยู่นั่นเองมาสมัครงานอย่างนั้นหรือข้ารับไม่ได้หรอกเด็กอย่างเจ้าจะทำงานอะไรได้เขาพยายามเดินหางานตั้งแต่เช้าจนจรดเย็นจนท้อใจแต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเขาเข้าทำงานเลยสักแห่งเดียวทำไมการหาเงินจึงยากเช่นนี้นะตอนยืมนั้นแสนง่ายแต่ตอนใช้ทำไมมันแสนยากจังเลยเด็กชายนั่งลงที่หน้าศาลเจ้าด้วยความเหน็ดเหนื่อยและหิวโซหิวจังเลยไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วขณะนั้นเฉินกุ้ยเซียงซึ่งกำลังเดินทางไปขึ้นรถม้าได้ผ่านมาเห็นเข้าจึงได้เอ่ยถามว่าเด็กน้อยเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงมานั่งซึมอยู่เพียงลำพังผู้เดียวเช่นนี้ข้าน้อยเดินหางานมาทั้งวันจนเหน็ดเหนื่อยและหิวข้าวจึงต้องมาหยุดพักที่นี่ครับหิวอย่างนั้นหรือพอดีข้าติดผลไม้มาด้วยมารับไปกินเสียก่อนสิเด็กชายรับผลไม้มากินด้วยความหิวโซเมื่อกินเสร็จเขาก็ได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงว่าท่านอาจารย์ข้าน้อยเป็นหนี้แต่ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาใช้หนี้ได้อย่างไรหากเราเป็นหนี้แล้วไม่ใช้คืนจะได้หรือไม่ครับเมื่อเป็นหนี้แม้จะยากเย็นเพียงใดก็ต้องหาทางใช้คืนคนที่เป็นหนี้แล้วไม่ยอมใช้คืนก็มิต่างอะไรกับการลักขโมยหรือการปล้นแต่ข้าน้อยพยายามหางานทำก็ไม่มีใครรับแล้วข้าน้อยจะหาเงินมาได้อย่างไรเงินนั้นมีอยู่ทุกหนแห่งทุกคนอยากให้เงินแก่เจ้าทั้งนั้นเพียงแค่เจ้าได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้แล้วใครกันหรือครับที่มีปัญหาและอยากให้ข้าน้อยช่วยแก้ไขให้ทุกคนล้วนมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นลองคิดให้ดีหาให้เจอว่าปัญหานั้นคืออะไรและเราจะแก้ไขให้เขาได้อย่างไรเมื่อเฉินกุ้ยเซียงพูดจบก็ถึงเวลาที่รถม้าต้องออกไปพอดีเด็กชายจึงเดินทางกลับบ้านและเก็บคำชี้แนะของเฉินกุ้ยเซียงกลับมาครุ่นคิดตลอดทางทุกคนล้วนมีปัญหาข้าเองก็มีปัญหาเช่นกันแล้วปัญหาของคนอื่นคืออะไรนะเช้าวันต่อมาปู่ของเด็กชายก็ได้ใช้ให้หลานชายนำปลาไปส่งให้กับร้านค้าในเมืองอีกเช่นเคยวันนี้เจ้าช่วยเอาปลาไปส่งให้กับร้านค้าในเมืองให้อีกหน่อยนะได้ครับท่านปู่เด็กชายจึงเข็นรถเดินออกจากบ้านเหมือนเช่นเคยพลางก็ครุ่นคิดถึงเรื่องวิธีการหาเงินที่เฉินกุ้ยเซียงได้ชี้แนะไปตลอดทางทุกคนล้วนมีปัญหาแล้วปัญหาคืออะไรน้อแต่ขณะที่เขากำลังเดินผ่านหน้าบ้านของเพื่อนบ้านที่ทำอาชีพรับจ้างซักผ้าอยู่นั้นเพื่อนบ้านก็ได้ตะโกนทักขึ้นมาว่านี่เจ้าหนูเจ้ากำลังจะเข้าไปในเมืองอย่างนั้นหรือใช่ครับถ้าอย่างนั้นเจ้าช่วยติดเอาผ้าของข้าไปส่งในเมืองให้หน่อยสิเดี๋ยวนี้สามีของข้าไปทำอาชีพอื่นเลยไม่มีเวลาช่วยเหลือข้าเลยได้สิครับเมื่อส่งผ้าแล้วช่วยเก็บเงินปลายทางกลับมาให้ด้วยนะแล้วข้าจะแบ่งเงินให้เจ้าเป็นการตอบแทนได้เลยครับพี่สาวพลันเด็กชายก็นึกขึ้นได้ทั้งปู่ของข้าและคนอื่นๆต่างก็มีความลำบากในการย้ายสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งกันทั้งนั้นนี่คือปัญหาของพวกเขานั่นเองดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเราต้องช่วยพวกเขาขนส่งสินค้าและเก็บเงินปลายทางเมื่อคิดได้ดังนั้นเด็กชายจึงได้เดินเป่าประกาศไปทั่วตลอดทางว่ารับส่งสินค้าด่วนเข้าไปในเมืองส่งเร็วและเก็บเงินปลายทางครับเมื่อพวกชาวบ้านในระแวกนั้นได้ยินก็ต่างให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาก็ต่างมีสินค้าที่ต้องขนเข้าไปส่งในเมืองอยู่เป็นประจำเช่นกัน
เมื่อมีคนอาสาลดภาระให้ได้พวกเขาก็อยากใช้บริการขึ้นมาทันทีนี่เจ้าหนูเจ้ารับส่งของเก็บเงินปลายทางด้วยอย่างนั้นหรือดีเลยปกติข้าต้องขนไข่ไก่พวกนี้ไปส่งเองเสียทั้งแรงเสียทั้งเวลากว่าจะได้กลับมาบ้านก็ตั้งครึ่งค่อนวันถ้าอย่างนั้นมารับไข่ของข้าไปส่งให้กับร้านค้าขายของสดในตลาดให้ทีสิได้เลยครับพี่ชายเจ้าหนูช่วยส่งผลไม้ไปให้แผงผลไม้ในตลาดให้ข้าด้วยนะได้เลยครับท่านลุงเด็กชายส่งสินค้าให้แก่ผู้รับพร้อมกับเก็บเงินกลับมาให้ผู้ส่งทุกคนอย่างเรียบร้อยทุกประการผู้คนต่างบอกต่อกันปากต่อปากถึงบริการขนส่งสินค้าของเด็กชายจนมีคนมาขอใช้บริการอยู่ไม่ขาดนอกจากขาไปเด็กชายจะได้ขนสินค้าไปส่งในเมืองแล้วขากลับก็มีคนฝากสินค้าจากในเมืองกลับมานอกเมืองด้วยเช่นกันไม่นานเด็กชายก็สามารถเก็บเงินได้จนครบเพื่อนำไปจ่ายคืนให้กับเศรษฐีตามที่ได้สัญญาเอาไว้โอ้เจ้าหาเงินเก่งมากเลยนี่แต่นี่ยังไม่ถึงกำหนดชำระเลยเจ้าก็เอาเงินมาคืนให้แก่ข้าแล้วอย่างนั้นหรือครับเพราะข้าน้อยไม่อยากเป็นหนี้อีกต่อไปแล้วการเป็นหนี้นั้นมันทำให้เป็นทุกข์ใจเหลือหลายแล้วเหตุใดเจ้าจึงกลับมาใส่เสื้อผ้าเดิมๆอีกแล้วล่ะเลิกอยากใส่เสื้อผ้าแพงๆหรูๆอีกแล้วหรือข้าไม่อยากได้อีกแล้วแหละครับเพราะตอนนี้ข้าน้อยเห็นคุณค่าของเงินแล้วอ้าวเหตุไฉนจึงเป็นเช่นนั้นเล่าตอนไม่มีเงินเจ้าชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่พอตอนนี้มีเงินเจ้ากลับไม่ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคุณค่าของเงินมันเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือคุณค่าของเงินนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากหรือน้อยแต่อยู่ที่ว่าเราหามาด้วยความยากลำบากเพียงใดต่างหากจริงอย่างเจ้าว่าข้ามองเจ้าไว้มิผิดจริงๆ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ได้ทำให้เด็กชายรู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินรู้จักคิดเมื่อจ่ายรู้จักใช้เมื่อสมควรซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงปัญญายุทธจากเรื่องนี้การเป็นหนี้นั้นมักทำให้คนหลงคิดว่าเงินนั้นได้มาโดยง่ายจึงมักใช้จ่ายเกินตัวเกินความจำเป็นสุดท้ายจึงต้องรับความลำบากมากกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อตอนที่ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้แต่ในทางกลับกันการค่อยๆเก็บหอมรอมริบเมื่อพร้อมจึงใช้กลับทำให้รู้สึกเห็นคุณค่าของเงินและมีเวลาคิดทบทวนว่าสิ่งที่อยากได้นั้นเราต้องการจริงๆหรือไม่บางครั้งก็พบว่าสิ่งที่เคยอยากได้มากๆนั้นเมื่อถึงตอนเก็บเงินได้พร้อมแล้วกลับไม่รู้สึกอยากได้อีกเลยเพราะรู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินที่หามาด้วยความยากลำบากนั่นเองแต่เมื่อเป็นหนี้แล้วก็ควรหาทางชดใช้หนี้ให้ได้เพราะการเป็นหนี้แล้วไม่ใช้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการลักขโมยหรือการปล้นเอาทรัพย์ของผู้อื่นมาโดยใช้คำสัญญาเป็นอาวุธนั่นเองปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง